Ladies and gentlemen, welcome on board. Please fasten your seatbelt. เที่ยวทอดนอก EP นี้เสกกระโต้งพาเพื่อนๆเดินทางเที่ยวกันอยู่ที่รัสเซียครับและนี่เป็นการเดินทางครั้งแรกของเราเริ่มต้นการเดินทางกันที่มอสโกเมืองใหญ่ติดอันดับโลกที่เต็มไปด้วยภาษาที่เราอ่านไม่ออกสักตัวแต่วันนี้เราจะต้องเดินทางโดยไม่มีอินเทอร์เน็ตเป็นระยะเวลากว่า24ชั่วโมงโดยมีจุดหมายปลายทางอยู่ที่ใจกลางเมืองมอสโกอย่างจัตุรัสแดงและการเดินทางในวันนี้ของเสกกระโต้งจะผ่านไปด้วยดีหรือเต็มไปด้วยความวุ่นวายเราจะขอความช่วยเหลือจากคนรัสเซียที่เขาว่าดุและเคร่งขรึมได้มากน้อยแค่ไหนเตรียมตัวให้พร้อมแล้วออกเดินทางไปกับเราได้เลยครับ One, two, three เปิดประตูออกไป say hello ส่งยิ้มตัวตาหนึ่งคอนิชิวาดีเฮาข้ามฟ้าไปทักทาย Namaste สบายดีชินเจ้าตะโกนให้ก้องมาฮับปาฮอลลาเจ้าเจ้าเจ้าข้ามพรมแดนไปบนจู Privyet กูมุสตาเต้นรำพร้อมปากีสลามจัมโบอโลฮาจับมือแกโอราชาลงเฮมิงาลาบาไกลๆฉันจะไปบอกทุกคนว่าสวัสดีจ้าสวัสดีครับฮัลโหลอยู่กับเซกาโต้อีกแล้วนะฮะอันนี้ช่วยบอกน้องเพื่อนๆหน่อยว่ามันคืออะหยังเนี่ย ขวดน้ำพายเห็นบอกน้ำรัสเซียแพงกินเลย เอามาได้ก็คือนี่ที่สนามบินนะฮะก็จะมีตู้กดน้ำแบบนี้เพื่อนๆก็สามารถเตรียมขวดเตรียมอะไรมากรอกไว้เผื่อไปกินข้างนอกได้จะได้ไม่ต้องซื้อน้ำอย่างนี้นะแต่อันเนี้ยไม่ได้พกมาใหญ่โตโอฬารเกินไปใช่ไหมอ้าวกระติกน้ำร้อนก็พกมา อ๋อ แบบเย็นก็พกมาแบบนี้ เลิศมากแบบขวดเปล่าก็เอามาจริงๆสุดจริงๆจ้าอ่ะก็เตรียมพร้อมขนาดนี้นะฮะเพราะว่าตอนนี้เรากำลังจะพาเพื่อนๆออกไปตะลุยเมืองมอสโกกันแต่ก่อนอื่นเลยที่ต้องบอกเพื่อนๆก็คือทุกคนที่เดินทางมาถึงที่รัสเซียนะฮะใน24ชั่วโมงแรกเนี่ยเราจะไม่มีสัญญาณโทรศัพท์และสัญญาณอินเทอร์เน็ตใช้งานกันเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องเตรียมตัวให้ดีเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการที่จะลุยอะไรอย่างนี้เดี๋ยวเขาจะกดน้ำให้เราก็เลยทำนี่ไกด์บุ๊กส่วนตัวมาก็พิมพ์รายละเอียดไว้ว่าแบบว่าจะไปไหนอะไรยังไงเผื่อฉุกเฉินก็คือแบบจริงๆเพื่อนๆเขียนเอาก็ได้แหละแต่ว่าอันนี้ทำให้มันดูเป็นทางการหน่อยนึงอะไรอย่างนี้เดี๋ยวจากนี้นะฮะเราจะไปขึ้นรถไฟสาย Aero Express ซึ่งมันจะคล้ายๆกับ Airport Rail Link บ้านเราที่แบบว่าเชื่อมต่อสนามบินเข้ากับตัวเมืองอะไรอย่างนี้นะครับซึ่งเราจะไปสถานีอะไรนะเบอะไรวะขออ่านก่อนอยู่ตรงนั้นเบโลรุสกายาซึ่งเป็นจุดเชื่อมต่อกับสายสีน้ำตาลแล้วก็เดี๋ยวเราจะนั่งสายสีน้ำตาลเนี่ยไปที่สถานีรถไฟเลนินกราดสกี้ชื่อยากมากที่นี่แต่ละชื่อคือเดี๋ยวคืนนี้เนี่ยเราจะต้องนั่งรถไฟต่อออกไปนอกเมืองอะไรประมาณนี้เราก็เลยจะมีเวลาเที่ยวในเมืองมอสโกเนี่ยประมาณสัก12ชั่วโมงประมาณนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะว่า12ชั่วโมงนี้จะรอดไหมจะได้ไปตามแผนไหมเมื่อไม่มีอินเทอร์เน็ตจ้านี่เราเตรียมพร้อมมากนะกุญแจก็คือเอามาเราก็แต่ร้านเท่าไหร่ร้าน20 บาทซึ่งโจรมันเห็นเราแบบว่าลองว้าวคืออะไรแค่เนี้ยปลดง่ายๆเอากุญแจอะไรมาใช้มันเอาไว้ถ่วงเวลาไงอย่างน้อยๆกว่าเขาจะแบบล้วงได้มันก็ต้องใช้เวลานิดนึงใช่นี่ขนาดเรานี่เปิดไม่ได้แล้วมั้งเนี่ยคือขนาดเราจะเปิดกระเป๋าเอาน้ำเข้าเนี่ยยังเปิดยากเลยตัวมันไม่ใช่000ค่ะเขาทำมาให้โจรงงไงเลขมันคล้ายๆกันไม่ใช่งงเองแต่ก่อนที่เราจะเข้าเมืองกันนะครับเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆมาทำความรู้จักกับสนามบินต่างๆของมอสโกกันก่อนเพราะที่นี่ไม่ได้มีแค่สนามบินเดียวแต่เขามีสนามบินมากถึง4แห่งด้วยกันตั้งกระจายไปอยู่ตามทิศต่างๆของเมืองครับเริ่มต้นกันที่สนามบินแรกที่เราอยู่ตอนนี้นะฮะเป็นสนามบินที่ใหญ่ที่สุดและทันสมัยที่สุดของรัสเซียสนามบินเซเรเมเตโวเป็นฐานปฏิบัติการหลักของ Aeroflot ฮะอันต่อมาคือสนามบินโดโมเดโนโมมีความคึกคักเป็นอันดับ2อันนี้ใครที่บินมาด้วยกาตาร์หรือเอมิเรตส์ก็จะมาลงที่นี่ครับถัดมาคือสนามบินนูโคโวอันนี้จะให้บริการสายการบินโลคอสและในประเทศเป็นหลักส่วนสุดท้ายคือสนามบินจูคอฟสกี้อันนี้โอกาสน้อยมากที่จะได้บินมาที่นี่ครับ
แต่ละสนามบินก็จะมีวิธีการเดินทางเข้าเมืองที่แตกต่างกันออกไปใครที่บินมาลงที่สนามบินเซเลเมเตโวแบบเรานะฮะหลังจากรับกระเป๋าเรียบร้อยแล้วก็ให้มองหาป้าย Train to Moscow ป้ายจะนำพาเราไปที่สถานีรถไฟ Aero Express สำหรับเดินทางเข้าเมืองครับค่าเดินทางไปสถานีเบโรรุสกายานะครับขาละ700รูเบิลนะและอันนี้ก็คือหน้าตาของรถไฟที่จะพาเราเข้าสู่เมืองมอสโกนะฮะนี่ขึ้นได้เลยอันนี้ไหมอันนี้ไหมไม่รู้เดี๋ยวเขาก็ไล่เอาเองอะเดินเยอะดิคุณวงอะมันไม่มีระบุที่นั่งนี่นะสำหรับรถ Aero Express ที่เราใช้นะก็จะเป็นรถ2ชั้นนะมีชั้นบนกับชั้นล่างนะฮะซึ่งชั้นล่างก็น่าจะมีที่วางกระเป๋าน่าจะดีกว่าแต่เราขอขึ้นข้างบนไปแล้วก็นี่มีห้องน้ำด้วยอ๋อมีคนใช้อยู่นะฮะก็มีห้องน้ำให้ใช้เผื่อใช้เวลา60นาทีในระหว่างการเดินทางนะสำหรับที่นั่งบนรถไฟขบวนนี้นะครับเพื่อนๆสามารถเลือกจับจองที่นั่งได้ตามชอบเลยเนื่องจากตั๋วเป็นแบบไม่ระบุที่นั่งเพียงแต่ว่าเราจะต้องไม่เข้าไปนั่งในส่วนของ Business Class ซึ่งตรงนั้นเนี่ยจะมีเจ้าหน้าที่ตรวจตั๋วตั้งแต่ประตูทางเข้าโอกาสผิดพลาดจึงน้อยมากครับขบวนรถขบวนนี้จะไม่ได้สิ้นสุดการให้บริการที่สถานีเบโลรุสกายานะฮะเพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็จะต้องคอยเช็คด้วยว่าตอนนี้ตัวเองเดินทางถึงไหนแล้วและหลังจากเราลงมาจากรถ Aero Express ตอนนี้เรากำลังจะพาเพื่อนๆไปต่อที่รถไฟเมโทรอายุเกือบศตวรรษของรัสเซียกันครับสถานีรถไฟใต้ดินคือใต้ดินจริงๆลึกมากและคิดดูว่าเขาขุดแบบนี้มานานเนิ่นแล้วอะสำหรับการใช้บันไดเลื่อนในมอสโกก็ให้ยืนชิดขวานะฮะทุกคนใครรีบก็จะเดินทางซ้ายไปประมาณนั้นขั้นบันไดเลื่อนที่นี่ซี่ใหญ่มากนะทุกคนน่ากลัวมากอันนี้ถ้างับแล้วน่าจะงับเลยไม่มีเบรกนะฮะและนี่คือเหตุผลที่ทำไมต้องมีกลุ่มคนเหล่านี้ฮะและด้วยระยะทางของบันไดเลื่อนที่ยาวมากๆนะครับก็เลยจำเป็นต้องมีเจ้าหน้าที่เฝ้าประจำบันไดเลื่อนหรือที่คนรัสเซียเรียกว่าดิจูนายาเพื่อคอยดูแลความปลอดภัยของผู้โดยสารที่ขึ้นลงบันไดเลื่อนครับหรือถ้าใครหลงทางก็ยังขอคำปรึกษาจากคนกลุ่มนี้ได้อีกด้วยนะตอนนี้เรากำลังจะพาเพื่อนๆเดินทางจากสถานีเบโรรุสกายาไปที่สถานีปลายทางคอมโซโมสกายาครับเป็นไงเหมือนอยู่แฮร์รี่พอตเตอร์เลยไหมเดี๋ยวเราจะวิ่งเข้ากำแพงมาเลยนะได้ใช่ไหมเขาบอกว่าสถานีรถไฟใต้ดินมอสโกอ่ะก็ถือเป็นแหล่งท่องเที่ยวได้นะเพราะว่ามีสถานีจำนวนเป็น10สถานีเลยที่เขาสร้างได้แบบจริงจังอลังการมากอะไรประมาณนี้นะฮะเผื่อว่าใครที่ชื่นชอบการชมสถาปัตยกรรมก็สามารถที่จะตระเวนนั่งรถไฟเที่ยวก็ได้ไม่เสียตังค์ด้วยนอกจากแค่ค่ารถไฟเท่านั้นเองและถึงแม้ว่าระบบเมโทรของที่มอสโกนะฮะจะมีให้บริการมาแล้วกว่า90ปีแต่เขาก็มีการพัฒนาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอยู่เรื่อยๆนะอย่างรถไฟที่ให้บริการเราตอนนี้คือทันสมัยมากมีจอคอยบอกข้อมูลต่างๆพร้อมเลยไม่ต้องกลัวหลงทางเลยครับนี่ชาร์จไหมเขามีที่ชาร์จด้วยนะที่นี่สาเหตุที่สถานีรถไฟใต้ดินส่วนใหญ่ถูกออกแบบให้โอ้อาอลังการขนาดนี้นะครับก็เพราะสตาลินต้องการให้ที่นี่เป็นเหมือนพระราชวังใต้ดินเป็นพระราชวังที่ประชาชนเข้าถึงได้สถานีส่วนใหญ่จึงมักตกแต่งด้วยหินอ่อนโคมไฟระยะและงานศิลปะชั้นสูงครับโอ้เป็นสถานีที่สวยมากอลังการโคมไฟหรืออะไรไว้ก่อนดีแค่นี้ก็เหมือนได้มาเที่ยวแล้วอะและนอกจากที่นี่จะถูกออกแบบเพื่อใช้งานในด้านการคมนาคมขนส่งแล้วนะครับมันยังถูกออกแบบให้กลายเป็นหลุมหลบภัยนิวเคลียร์ในยามฉุกเฉินอีกด้วยนั่นจึงเป็นสาเหตุที่ทำให้สถานีรถไฟเหล่านี้ถูกสร้างไว้ลึกมากบางแห่งมีความลึกถึง84เมตรเลยทีเดียวละครับช่วงที่เรามาคือสถานีมันปิดซ่อมนะทุกคนมันก็เลยหนทางทุรกันดารแบบเดินมาตามซอกตึกเนี่ยเดี๋ยวเรากำลังจะเอากระเป๋านะฮะไปฝากที่สถานีรถไฟกันก่อนเพราะว่าเดี๋ยวคืนนี้เราจะต้องมาขึ้นรถไฟไปนอกเมืองกันตอนประมาณเที่ยงคืนลื่นเนาะระวังหน่อย
พิ่งเคยเห็นหิมะในสภาพนี้ ว่ามันแบบมันทำให้ลำบากในการใช้ชีวิตอะเพราะแบบมันเฉอะแฉะมันโคนเลนๆอะตั้งแต่ไปมาก่อนหน้าคือไม่ค่อยเห็นแบบนี้เนี่ยนี่ต้องเดินระวังเลยสรุปเดินลากอ้อมกันรอบสถานีเลยนะฮะเพราะว่าสถานีเลนินกราสกี้เขาซ่อมอยู่ต้องมาฝากที่สถานีข้างเคียงแทนนี่อันนี้เลฟแบ็กเกจปะข้างในกันเท่าที่เราหาข้อมูลหรืออ่านรีวิวมาก่อนหน้านะครับหลายคนจะบอกว่าให้ไปติดต่อที่ห้องเจ้าหน้าที่เพื่อฝากสัมภาระได้เลยแต่หน้างานที่เราเจอจริงๆนะฮะกลับกลายเป็นตู้ฝากสัมภาระแบบนี้แหละครับซึ่งเอาจริงๆเนี่ยมันก็มีตู้ให้บริการหลากหลายขนาดคล้ายๆกับที่ญี่ปุ่นเหมือนกันนะเพียงแต่ความแตกต่างก็คือที่ญี่ปุ่นเนี่ยมันจะเป็นคอยล็อกเกอร์ที่เราต้องใช้เหรียญในการหยอดตู้แต่ที่เนี่ยมันเป็นเครดิตล็อกเกอร์ทุกคนมันไม่รับเงินสดส่วนบัตรเครดิตเราที่มาจากไทยมันก็ใช้งานไม่ได้สุดท้ายแป๊กสิจ๊ะหลังจากเข้าไปงมตู้รับฝากกระเป๋านะก็พบว่ามันใช้เงินสดไม่ได้นะฮะมันต้องใช้บัตรของรัสเซียก็มีใครก็ไม่รู้ มาบอกว่าให้เราไปฝากข้างนอกมิดไม่มิดเดี๋ยวรู้กันนี่ป้ายแดงอันกลางเนี่ยลากเข้าไปเลยต่อได้ไงอ๋อป้ายรับฝากกระเป๋าเห็นแล้วนี่โอเคไม่มิดนะฮะของจริงสรุปตอนนี้เราก็ฝากกระเป๋าเรียบร้อยแล้วนะฮะก็ร้านอยู่ตรงข้างหลังสถานีออกจากรถไฟใต้ดินทางออกหมายเลข 5มาก็จะเจอป้ายคาเมป้าอะไรเนี่ยนะฮะก็ค่าฝากเมื่อกี้อยู่ที่ใบละ400รูเบิลก็เปิดตลอด24ชั่วโมงก็มาฝากกันได้ปะไปจุดหมายต่อไปของเรานะฮะเดี๋ยวเราจะพาไปแถวจัตุรัสแดงซึ่งเขาบอกว่าเป็นเหมือนไอคอนิกจุดที่เป็นสัญลักษณ์แลนด์มาร์คสำคัญของมอสโกนั่นเองเป็นไงบ้างลองมาใช้ชีวิตแบบไม่มีโทรศัพท์ไม่มีอินเทอร์เน็ตไม่มีตัวช่วยลำบากมาก เหมือนย้อนยุคไปสู่การเที่ยวยุคแรกๆไงที่เราพกไกด์บุ๊กกันเป็นเล่มหนาๆแล้วก็เดินหาเอาหลงบ้างอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีเสน่ห์เดียวเนาะก็เพื่อนๆมาลองใช้ชีวิตผจญภัยแบบนี้ดูแต่ว่าคนรัสเซียเขาเฮ้ยใจดีนะเนาะคือแบบจู่ๆมาจากไหนไม่รู้แหละไม่รู้กลัวเหมือนกันนี่คนนี้เลยกลัวหรือว่าเป็นมิจฉาชีพหรือเปล่าแต่ก็เปล่านะฮะเขาก็มาให้ความช่วยเหลือแบบบอกเราว่าต้องไปตรงไหนเมื่อกี้มีพี่ผู้หญิงซึ่งเราไม่รู้ว่าร้านฝากกระเป๋ามันเปิดตลอดหรือเปล่ากลัวแบบเฮ้ยเดี๋ยวปิดแล้วมาเอากระเป๋าไม่ได้เขากำลังชิมกาแฟอยู่อ่ะเขาก็บอกว่าเดี๋ยวเขาเข้าไปถามข้างในให้แล้วก็ฝากของมีค่าไว้ที่เราอ่ะคือแบบบอกว่าฉันฝากของฉันด้วยนะแล้วก็วิ่งเข้าไปถามให้ใจดีน่ารักมากนะทุกคนฝากสัมภาระเสร็จเรียบร้อยแล้วตอนนี้เราก็เดินตัวปลิวพร้อมที่จะพาเพื่อนๆไปผจญภัยที่ใจกลางเมืองมอสโกกันแล้วจ้าจุดแรกที่เราจะพาเพื่อนๆไปนะฮะก็คือย่านจัตุรัสแดงเดินทางด้วยรถไฟสายสีแดงจากคอมโซโมสกายาสายเดียวถึงเลยไม่ต้องไปเปลี่ยนให้ยุ่งยากเหมาะสำหรับวันแรกที่เราไม่มีอินเทอร์เน็ตในการเดินทางแบบนี้ล่ะครับตรงนี้คือจัตุรัสแดงนะฮะจะแรงละว้าวนี่แล้วตรงหน้าจัตุรัสแดงตอนนี้ก็คือมีเขาเรียกอะไรอ่ะตลาดคริสต์มาสซึ่งก็คือจะมีช่วงแบบปลายเดือนพฤศจิกาแล้วก็ไล่ไปจนถึงน่าจะประมาณสักกุมภาอะไรประมาณนี้นะฮะใครอยากได้ฟีลแบบนี้มาตอนสิ้นปีมันดีมากๆตอนนี้เรามาถึงงานคริสต์มาสแล้ว winter's calling, red square vibes and snow is falling. Privyet to the golden domes, feels like a fairy tale, feels like home, gliding through the Moscow
เฮ้ยอยากให้ทุกคนเห็น แต่เห็นไหมไม่รู้ ดูนี่ ตกแบบบางๆเล็ก ดีใจมากหิมะตกก็คือคนรัสเซียเขาไม่ได้ดีใจหรอก แต่เราเนี่ยแหละดีใจว่าแบบเฮ้ยหิมะตกอยากให้ตกภาวนาอยู่ว่าอยากให้ตก ๆแต่ตอนที่ไปฮาร์บินน่ะตกเยอะกว่านี้นะเสียดาย ไม่แน่นี่มันอาจจะกำลังเริ่มตกหรือเปล่าเดี๋ยวมันอาจจะตกไปมากกว่านี้ถ้าเกิดว่าเผื่อใครที่มาเที่ยวแล้วแบบหิมะตกหนักอะไรอย่างงี้นะครับเดินเลยจากตรงตลาดคริสต์มาสหน้าจัตุรัสแดงจัตุรัสคือเริ่มพูดไม่รู้เรื่องก็คือจะมีห้างอยู่ตรงข้างหลังก็คือง่ายๆตรงข้ามกับเปลวไฟนิรันดร์ตรงข้ามจะมีทางเข้าห้างอยู่เดี๋ยวเราไปดูว่ามีอะไรกินในนั้นกันไปตรงบริเวณชั้นใต้ดิน-3นะฮะของห้างก็จะมีฟู้ดคอร์ทอยู่แบบนี้นะฮะก็เป็นที่รวบรวมร้านอาหารเยอะแยะมากดูสิก็คือมีอาหารนานาชาติเลยนะอันนี้มีเฝอมีพิซซ่ามีเค้กมีขนมเบอร์เกอร์อะไรอย่างนี้นะครับนี่อาหารจีนเกี๊ยวอะไรก็มานะฮะเลือกได้ตามชอบเลยเซอร์ไพรส์ร้านนี้มากนะฮะเข้ามาด้านในสุดนี่เป็นร้านอาหารไทยนี่เมนูที่คุ้นเคยเผื่อใครอยากทานอาหารไทยก็ลองแวะเข้ามาดูด้านในได้นะฮะแล้วมื้อแรกของวันนี้นะฮะก็จบลงที่ร้านนี้เป็นร้านแรกนะครับผมมีเป็นเมนูเซตก็ดูน่าจะคุ้มค่าดีราคา899นะฮะเขากำลังทำของเราอยู่Spicy bar. Thank you. Раскрывание. Buon appetitos. Italian. Thailand. Thailand? Yes. Thailand. ตอนสั่งนึกว่าเป็นราเมงเปล่าเป็นเหมือนต้มยำ ดี อันนี้ก็คือหน้าตาอาหารมื้อแรกของเรานะฮะนี่คือเอาจริงๆราคาสูตรอาหารก็ไม่ถือว่าถูกนะราคาเท่าๆกับร้านอาหารเหมือนกันแหละเขาว่าแต่ว่าในนี้ก็คือมันมีตัวเลือกหลากหลายอะไรเงี้ยฮะเผื่อแต่ละคนอยากกินไม่เหมือนกันก็มานั่งที่นี่ได้แล้วก็ไปเลือกหลายๆร้านแล้วมาจุ่มรวมกันก็น่าจะเวิร์กดีเหมือนกันนะครับเมื่อกี้ตอนแรกนะฮะที่ไปร้านพิซซ่าจะขอซอสมะเขือเทศเขาบอกไม่มีแต่ว่ารสชาติมันอร่อยด้วยอะเห็นไหมตัวอร่อยเนาะอยากชิมต้มยำมากเลยอยากรู้ลองดิไม่มีช้อนเพราะร้านนี้ไม่มีช้อนให้เป็นไงเหมือนแกงต้มข่าไก่อะทำที่ไหนก็เหมือนต้มข่าฟิลลิ่งต้มข่ามากนะฮะนี่ส่วนอื่นๆอันนี้นอกจากพิซซ่าก็เบสิกนะเป็นลาซานญ่ามีทบอลแล้วก็สลัดอะไรอย่างนี้นะครับบ้านนี้ก็เป็นประมาณไก่เทริยากิต้มข่าแล้วก็อันนี้อะไรอ่ะสลัดผักน่าจะสลัดอะไรสักอย่าง something ไม่แน่ใจเดี๋ยวเราลองสั่งอาหารไทยไปให้คุณต้องกินสักอันหนึ่งดีกว่านะฮะเดี๋ยวดูว่าเขาจะทายถูกไหมเราเลือกเป็นเมนูไม่รู้ข้าวเหลืองๆมันข้าวหมกหรือเปล่านะข้าวหมกที่ผสมกับเป็ดย่างเดาเอาเดี๋ยวไปดูกันนะฮะว่าคุณต้องจะทายถูกไหมอันนี้ก็คือหน้าตาอาหารที่เราสั่งมานะจ๊ะเดี๋ยวเราให้คุณต้องชิมกันว่ามันออกมาเป็นอะไรบ้างเชิญชิมเลยครับนี่คือบรรยายไม่ได้แปลว่าอะไรบรรยายไม่ได้อะไม่เหมือนน้ำอะไรที่บ้านเราเลยไหนอะไรก็ไม่รู้เอาเป็นพอเป็นรสแบบนี้แล้วกันเปรี้ยวอะไรก็ไม่รู้
มันบูดๆเนาะ เขาว่ารถมันไอ้นี่รถมันไปทางน้ำสลัดงา เอางี้ เคยกินเหมือนแบบแกงคั่วสับปะรดบูด คือแบบไม่รู้มันบูดหรือเปล่า เฮ้ยมันเหมือนน้ำสลัดงาญี่ มันล้ ปุ่ น น มันล้นแบบนั้นเหมือน อ่ะ น้ำสับปะรด กินก่อนเดี๋ยวค่อยเฉลย ข้าวผัดไข่อร่อย อร่อย คือจริงๆเมื่อกี้ตอนสั่งอะแอบคิดอยู่เหมือนกันว่าหรือจริง ๆ มันเป็นแบบข้าวผัดสับปะรดวะมันไม่น่าใช่ข้าวหมกไก่แต่ว่าอันนี้ชิมมาแล้วไงคิดว่าไปทางข้าวผัดไข่ข้าวผัดไข่ ไม่แต่ตอนแรกเขาคิดว่ามันเป็นข้าวหมกเป็ดย่างเพราะว่ารู้ป่ะมันมีกระเทียมเจียวด้วย และอันเนี้ยก็คือน้ำราดเป็ดไง น่าเป็นที่แย่มาก และเมนูนี้ก็คือเมนูที่มาจากร้านอาหารไทยนะฮะ ถ้าเกิดจะให้แนะนำคนอื่นกิน แนะนำไหม แนะนำไหม กินเปล่าๆอร่อยน้ำจิ้มอย่าเพิ่งใส่เย เป็น อะ น้ำจิ้มสไตล์เขาอย่างนี้ แต่จะบอกว่าเมื่อกี้ตอนที่ไปยืน อย่าเพิ่งใส่เยอะ จะบอกเมื่อกี้ตอนที่ไปยืนรอคิวอยู่อะต้มยำคือขายดีมาก คือแบบนุ้ยมีแต่คนมาสั่งต้มยำคือออกหลายถ้วยมากที่รอก่อนจะถึงคิวเราอะไรประมาณนี้อ่ะก็เผื่อใครคิดถึงอาหารไทยนะแวะเวียนไปได้ร้านตุกๆข้างในนะจ๊ะ เขาเป็นคนทำดู แต่คนทำน่าจะเป็นคนรัสเซียแหละไม่น่าใช่คนไทยหรอก ทำเพี้ยนหมดเลย อิ่มท้องกันแล้วเดี๋ยวเรามาเดินย่อยกันบ้างดีกว่านะครับซึ่งบริเวณด้านหน้านี้ก็คือสวนอเล็กซานเดอร์ตั้งอยู่บริเวณด้านทิศตะวันตกของพระราชวังเครมลินฮะตรงนี้จะมีหนึ่งสถานที่ที่สำคัญนั่นก็คือสุสานทหารนิรนามซึ่งสร้างขึ้นเพื่อเป็นอนุสรณ์สถานแด่ทหารโซเวียตที่พลีชีพในสงครามโลกครั้งที่2ครับโดยเฉพาะทหารที่เสียชีวิตจากการต่อสู้ที่ไม่สามารถระบุตัวตนได้บนแผ่นหินของอนุสรณ์สถานแห่งนี้จะมีข้อความที่โด่งดังอยู่หนึ่งข้อความนั่นก็คือนามของท่านอาจไม่เป็นที่รู้จักแต่การกระทำของท่านนั้นอมตะความเจ๋งอีกหนึ่งอย่างของที่นี่ก็คือเปลวไฟนิรันดร์ครับเปลวไฟนี้ถูกนำมาจากเมืองเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กโดยใช้วิธีการจุดส่งต่อกันมาเป็นทอดๆจนถึงเมืองมอสโกเพื่อสื่อถึงจิตวิญญาณแห่งการต่อสู้ที่เชื่อมโยงกันครับอิ่มไหมจ๊ะไม่เหลือคืออะไรอิ่มมาก ก็แล้วก็ไม่เหลือก็คือเมื่อกี้กินจนหมดทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะต่อให้น้ำจิ้มไม่อร่อยก็กินอ่ะก็ออกจากตรงบริเวณห้างที่เราเดินเข้าไปเมื่อกี้ซึ่งจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่ามันคือห้างอะไรนะทุกคนแต่มันเป็นเหมือนแบบอารมณ์คอมมูนิตี้ใต้ดินอ่ะมันมีชั้นแบบ-1 -2 -3ไม่มีชั้นบนนะมีแต่ชั้นใต้ดินก็เดินออกมาเดี๋ยวจะพาเพื่อนเดินย่อยไปสู่ตรงบริเวณจัตุรัสแดงแล้วก็อีกหนึ่งส่วนที่เป็นแลนด์มาร์คสำคัญนั่นก็คือโบสถ์เซนต์เบซิลหรือโบสถ์หัวหอมนั่นเองว้าวตอนนี้เราเริ่มเห็นแล้วสวยมากแล้วก็มีงานคริสต์มาสตรงจัตุรัสด้วยสำหรับตลาดคริสต์มาสที่ตรงจัตุรัสแดงนะครับชื่ออย่างเป็นทางการที่คนที่นี่รู้จักกันก็คือกลุ่มแฟร์นั่นเองนะฮะซึ่งก็คือจัดโดยห้างสรรพสินค้ากลุ่มที่อยู่ด้านข้างนั่นเองครับภายในงานนะเขาก็จะมีร้านต่างๆมากมายเลยนะฮะนี่มีทั้งร้านเสื้อผ้ารวมถึงร้านอาหารอันนี้พลาดไม่ได้นะเขาบอกว่าหลายๆเมนูที่ถูกขายที่นี่ก็คือจะเป็นเมนูฟู้ดสตรีทของรัสเซียนะครับถ้าเกิดว่าใครที่อยากชิมเมนูท้องถิ่นก็สามารถมาเดินซื้อชิมกันได้ตรงนี้นะรวมไปจนถึงในงานเนี่ยก็ยังมีเครื่องเล่นต่างๆด้วยแต่ว่าไม่ได้เน้นความเสี่ยวนะอันนี้ก็เป็นเครื่องเล่นแบบสำหรับเด็กๆอะไรอย่างนี้นะฮะน่ารักตะมุตะมีอย่างนี้เท่าที่ดูนะฮะอันเนี้ยน่าจะเป็นเครื่องเล่นที่เสี่ยวที่สุดที่เรียกเสียงกรี๊ดได้จากในงานแล้วล่ะฮะหรือใครที่กำลังมองหาของที่ระลึกนะฮะที่ตลาดคริสต์มาสตอนนี้เขาก็มีร้านขายของที่ระลึกด้วยมีหลากหลายแบบเลยทั้งหมีตุ๊กตาแม่ลูกดกหรือว่าแก้วบนขบวนรถไฟอันนี้ก็มีเหมือนกันนะ 1 2 3เปิดประตูออกไป say hello ส่งยิ้มตัวหน้ายังคอนนิชิวานีเฮาข้ามฟ้าไปทักทายนามาสเตสบายดีชินเจ้าตะโกนในกล้องมาฮับบาโฮลาเจ้าและอีกหนึ่งไฮไลท์ของงานเทศกาลคริสต์มาสหน้าห้างกลุ่มนะฮะก็คือลานไอซ์
สเก็ตนะครับผมนี่คนเล่นกันคึกคักมากนะฮะเขาบอกว่าแบ่งให้เล่นเป็นรอบๆนะถ้าเกิดว่าใครที่มาเล่นในช่วงกลางวันเนี่ยก็สามารถเข้าเล่นได้ฟรีแต่ว่าถ้าเกิดเป็นรอบเย็นเนี่ยก็น่าจะต้องเสียเงินเข้าแต่นี้ไม่แน่ใจว่าค่าเข้าคนละเท่าไหร่นะครับก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่น่าสนุกนะเผื่อเพื่อนๆสนใจนะฮะเดินเล่นเดินไปเดินมานะฮะก็จุ่มมา1 อันไม่น่าใช่ขนมท้องถิ่นซะทีเดียวแต่น่ากินดีหวานมากหวานจับใจใครที่เดินข้างนอกนานๆแล้วรู้สึกว่ามันหนาวจนทนไม่ไหวนะฮะแนะนำเลยข้างๆเนี่ยก็เป็นที่ตั้งของห้างกุมคุณก็หลบเข้าห้างได้นะครับซึ่งในช่วงเทศกาลคริสต์มาสนะแต่ละร้านเขาก็จะมีการมาแบบจัดต้นคริสต์มาสแข่งกันตั้งประดับไว้กลางห้างอะไรอย่างนี้นะฮะก็สามารถมาเลือกเดินเล่นถ่ายรูปกันได้หลายๆคนเขาก็มาถ่ายรูปกับต้นคริสต์มาสกันเยอะแยะเลยนะฮะและที่สำคัญช่วยทำให้ร่างกายอุ่นก่อนที่จะออกไปเผชิญลมหนาวต่อได้อีกด้วยโอ้นี่ต้นใหญ่ของห้างดูดิว้าว bags, the winter's calling. Red square vibes and snow is falling. Privyet to the golden domes. Feels like a fairy tale, feels like home. Gliding through the Moscow streets so bright. Everything is glowing in the middle of the night. Let's dance like a matryoshka, spin around with the magic of the Kremlin we have found. Snovim Godom, let the bells ring out. This is what a Russian winter's all about. นี่แล้วตอนนี้เราก็เดินมาจนสุดทางนะฮะที่บริเวณมหาวิหารเซนต์เบซิลนั่นเองนี่ก็คือโดมหัวหอมที่เราเห็นอยู่ด้านหลังซึ่งเขาบอกว่าในอดีตนะมีตำนานเล่าว่ามหาวิหารแห่งนี้หลังจากที่ถูกสร้างเสร็จแล้วอ่ะพระเจ้าซาร์อีวานที่4เนี่ยก็ได้สั่งฆ่าสถาปนิกไปเลยเพราะว่าไม่อยากให้ไปสร้างสิ่งที่สวยงามแบบนี้อีกแต่ว่าเขาบอกว่ามันก็อาจจะเป็นแค่เพียงเรื่องเล่าเท่านั้นแหละเพราะว่าในช่วงยุคแรกที่สร้างเนี่ยโดมที่เราเห็นนะฮะก็จะเห็นเป็นแค่มหาวิหารสีขาวกับโดมสีทองซึ่งไอ้ที่เราเห็นเป็นลวดลายต่างๆที่ไม่ซ้ำกันเนี่ยมันถูกตกแต่งในภายหลังในคริสตศตวรรษที่17นั่นเองประมาณนี้นะฮะจริงๆถ้าเกิดว่าใครที่มีเวลานะรอบๆจัตุรัสแดงเนี่ยก็ยังมีที่เที่ยวได้อีกหลายที่ไม่ว่าจะเป็นในจัตุรัสแดงเองก็ตามหรือว่าจะเป็นพิพิธภัณฑ์ที่เก็บของเก่าหรือว่าจะเป็นพระราชวังเคมลินที่เราเห็นอยู่ทางด้านซ้ายมืออะไรอย่างเงี้ยนะครับแม้แต่ในมหาวิหารเซนต์เบซิลจริงๆก็สามารถเข้าไปชมได้แต่ว่าวันนี้เราไม่มีเวลาเนาะก็เที่ยวชิลๆพาเดินเล่นให้ทุกคนเห็นบรรยากาศว่ามันเป็นยังไงถ้าเกิดว่ามามอสโกในช่วงหน้าหนาวช่วงคริสต์มาสแบบนี้และที่สำคัญอีกหนึ่งอย่างก็คือวันนี้เราไม่มีอินเทอร์เน็ตด้วยทำอะไรมากไม่ได้คุยกับเขาไม่รู้เรื่องใช่วันนี้หลายๆอย่างก็คืออาศัยโชคช่วยนะฮะแล้วก็ที่สำคัญคนรัสเซียไม่น่ากลัวอย่างที่คิดใครที่บอกว่าโหดสัตว์รัสเซียบอกเลยไม่จริงคนรัสเซียน่ารักมากเนาะเขาพร้อมให้การช่วยเหลืออะไรอย่างนี้เป็นอย่างดีนะครับผมนี่ก็คือการเดินทางในรัสเซียมอสโกใน EP แรกของเรา2คนนะฮะ EP หน้าเรายังคงเดินทางกันต่อเนี่ยเดี๋ยวเราต้องกลับไปที่สถานีรถไฟกันแล้วแต่ถ้าอยากรู้ว่าเรากำลังจะไปที่ไหนต้องทำอะไรกันบ้างนะจ๊ะอย่าลืมกดติดตามนะคะกด Subscribe ด้วยนะกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆของพวกเราใช่จนกว่าจะเจอกันใหม่ใน EP หน้านะเราต้องจบแบบเพลงไหมเพราะตอนนี้เรามีเพลงประจำรายการเราแล้วนะมาไปเลยสวัสดีจ้ามอสโกมาสรุปค่าใช้จ่ายจากการเดินทางเที่ยวทอดน่องของเสกโต้งที่มอสโกในวันแรกแบบไม่มีอินเทอร์เน็ตกันนะครับวันนี้ก็จะเป็นค่าเดินทางค่าฝากกระเป๋าและก็ค่าอาหารที่ทดลองกินกันไปหลายเมนูหารกันออกมา2คนใช้จ่ายกันไปไม่ถึงคนละ 1,400 บาทตรงตามคอนเซ็ปต์เป๊ะๆเลยฮะว่าจ่ายน้อยกว่าก็ไปได้มากกว่านะครับ
EP หน้าเสกกับต้นจะพาเพื่อนๆเดินทางด้วยรถไฟสาย Arctica Express ซึ่งออกเดินทางจากกรุงมอสโกมุ่งหน้าสู่ขั้วโลกเหนือสิ้นสุดการเดินทางที่เมืองมูมันส์ซึ่งห่างออกไปกว่า 2,000 กิโลเมตรการเดินทางของเราจะเป็นยังไง EP หน้าห้ามพลาดครับ Just go ออกไป chill out see the world no boundary ขึ้นเขาลงน้ำลุยได้ทุกที่ Wanderlust กำเริบโซนนี้ต้องการ freedom no limits no rules just me and you every destination it